โครงกระดูกในส่วนต่างๆของร่างกายคนเรามีทั้งหมด 206 ชิ้น โดยแบ่งเป็น 2 พวกใหญ่ๆ 1. กระดูกแกนกลางและกระดูกระยาง กระโหลกศีรษะทำหน้าที่ปกคลุมสมองเพื่อป้องกันอันตราย กระดูกเดี่ยวชิ้นเดียวมี 4 ชิ้น ได้แก่กระดูกฟรอนทัล ออกซิปิทัล สฟีนอยด์ และเอดมอยด์ กระดูกคู่มีจำนวน 2 คู่ ได้แก่กระดูกพาราไรทัลและเทมโพรัล กระดูกฟรอนทัลอยู่ด้านหน้าของกระโหลกศีรษะมีลักษณะคล้ายโดม ซุปเปอร์ออกซิปิทัลฟอราเมนเป็นรูเล็กๆ เป็นทางผ่านของหลอดเลือดและเส้นประสาท กระดูกเหนือเบ้าตาเรียกว่าซุปเปอร์ออกซิปิทัลมาร์จิน รอยเชื่อมของกระดูกฟรอนทัลและกระดูกพาไรทัลเรียกว่า coronal suture รอยต่อพาไรทัลทั้งสองฝั่งคือ sagittal suture รอยต่อ rhomboid suture จะอยู่ระหว่างพาไรทัลและ occipital ด้านหลัง temporal bone จะมีรอยต่อระหว่าง temporal และ parietal คือ squamous suture ภายใน Piston portion ของกระดูก temporal เป็นที่อยู่ของช่องหูชั้นกลางและช่องหูชั้นใน ภายในจะประกอบด้วยอวัยวะต่างๆ ที่ทำหน้าที่รับเสียงและการทรงตัว ข้อต่อ temporomandibular joint เป็นระหว่างกระดูก mandible และ temporal bone ต่อกัน กระดูกท้ายทอยหรือกระดูก occipital จะอยู่ทางด้านหลังของกะโหลก โดยมีรอยต่อที่ชื่อว่า rhomboid suture ทางด้านหลังของกระดูก occipital มีรูขนาดใหญ่เรียกว่า foramen magnum ซึ่งรูนี้เป็นบริเวณที่เชื่อมระหว่างไขสันหลังกับสมอง และด้านข้างของ foramen magnum มีรอยนูน เราเรียกว่า occipital condyle เกิดเป็นข้อต่อกับกระดูกสันหลังระดับคอชิ้นที่ 1 เพื่อให้มีการเคลื่อนไหวของคอเกิดขึ้น กระดูกซาฟินอยด์สามารถสังเกตได้ทางด้านข้างและด้านล่างของกระโหลกเท่านั้น มีรูปร่างคล้ายผีเสื้อ ซึ่งจะประกอบไปด้วยลำตัวคือบอดี้และส่วนปีก2 ปีกประกอบไปด้วยปีกใหญ่เกเตอร์วิงและปีกเล็กเลเซอร์วิงและบริเวณตรงกลางมีลักษณะเป็นแอ่งเล็กๆคล้ายอ่านม้าเรียกว่าเซลลาทูนิกาสามารถเห็นแอ่งนี้ที่บริเวณพื้นของกระโหลกศีรษะเท่านั้นเอ็ดมอยโบนมีตำแหน่งอยู่ทางด้านหน้าของกะโหลกศีรษะเป็นกระดูกที่ค่อนข้างบางและซับซ้อนจะวางตัวอยู่ที่บริเวณเบ้าตาทั้งสองข้างระหว่างกระดูกเอสมอยด์และกระดูกนาซัลมีหน้าที่เป็นหลังคาของโพรงจมูกพบกระดูกบางส่วนของเอ็กมอยด์มีลักษณะเป็นรูพุนเรียกว่าคิบิฟอร์มเพจรอยพุนนี้เป็นทางผ่านของเส้นประสาทรับกลิ่นที่ส่งเข้าสู่สมองเทอเรียนหรือตำแหน่งทัดดอกไม้เป็นส่วนที่บางที่สุดประกอบด้วยฟรอนทอนพาราไลทัลเทมโพรัลสฟีนอยด์พีตัสพอร์ชันเป็นส่วนประกอบของโพรงกะโหลกศีรษะส่วนล่างมีรูปทรงสามเหลี่ยมแทรกอยู่ระหว่างสฟีนอยด์โบนด้านหน้ากับออกซิปิทัลโบนด้านหลังภายในมีกระดูกหูชั้นกลางมีกระดูกหูข้างละ3 ชิ้น 1. มอเลสกระดูกค้อนอินคัตกระดูกทั่งและสเตปีดกระดูกโกนส่วนหูชั้นในมีอวัยวะเกี่ยวกับการได้ยินและการทรงตัวแม็กเซลลาร์โบนเป็นกระดูกออริคิวลาร์โบน2 ชิ้นเชื่อมต่อกันเป็นที่ฝังของฟันบนทั้งหมดแม็กเซลลาเชื่อมต่อกับกระดูกใบหน้าทุกชิ้นยกเว้นกระดูกขากรรไกรล่างMandible bone หรือกระดูกขากรรไกรล่างมีลักษณะคล้ายตัวอยู่บริเวณปลายมี2 แง่งอันแรกเรียกว่า coronoid process และอีกอันเรียกว่า condyle process มีไว้สำหรับต่อกับ mandible fossa ของ temporal bone ให้ขากรรไกรสามารถเคลื่อนไหวได้Hyoid bone เป็นกระดูกเซซามอยด์โบนไม่มีการเชื่อมต่อกับกระดูกชนิดอื่นยึดด้วยกล้ามเนื้อมีลักษณะเป็นรูปตัวยูระหว่างกระดูกขากรรไกรล่างกับกล่องเสียงกระดูกที่ประกอบเป็นโครงล่างของทรวงอกได้แก่กระดูกหน้าอกสเตอร์นุมกระดูกซี่โครงลิดและบอดี้ของกระดูกสันหลังส่วนอกกระดูกหน้าอกสเตอร์นัมมี1 ชิ้นเป็นกระดูกที่มีรูปร่างแบนวางตัวอยู่ตรงกึ่งกลางทางด้านหน้าของทรวงอกประกอบด้วย3 ส่วนคือแมนดูเบียมบอดี้และไซฟอยด์โพเซตกระดูกซี่โครงหรือลิดจะเป็นกระดูกชนิดแบนมีทั้งหมด12 คู่ปลายด้านหลังของแต่ละคู่เป็นข้อต่อกับกระดูกสันหลังระดับอกส่วนปลายด้านหน้าของกระดูกซี่โครงที่ 1-7 ยึดติดกับกระดูกกลางอก
ดังนั้นเรียกกระดูกซี่โครง7คู่นี้ว่ากระดูกซี่โครงแท้หรือทูลิปส่วนกระดูกซี่โครงคู่ที่8 9 และ 10นั้นคอสตัลคาร์ติเลจของมันไปยึดติดกับคอสตัลคาร์ติเลจของคู่ที่7ดังนั้นจึงเรียกกระดูกซี่โครงคู่ที่8 9 และ 10ว่ากระดูกซี่โครงเทียมคือฟอลลิปส่วนกระดูกซี่โครงที่11และ12ฐานด้านหน้าของมันไม่ยึดติดกับโครงสร้างใดจึงเรียกกระดูกซี่โครงทั้งสองว่ากระดูกซี่โครงลอย floating lip กระดูกซี่โครงมีจำนวน12คู่ประกอบเป็นทางด้านข้างของทรวงอกมีลักษณะยาวและโค้งส่วนปลายสุดทางด้านหลังเรียกว่า head เป็นส่วนที่ประกอบกับข้อต่อของ body ของ vertebra ถัดจาก head มาจะเป็นส่วนข้อเรียกว่า neckส่วนที่เหลือทั้งหมดเรียกว่า body บริเวณของ neck เชื่อมต่อกับ body มีตุ่มนูนเรียกว่า tubercle ซึ่งจะไปประกอบเป็นข้อต่อกับ transverse process ของ vertebra เราจะพบว่าลักษณะของกระดูกซี่โครงแต่ละซี่โดยส่วนใหญ่มีลักษณะใกล้เคียงกันโดยกระดูกซี่โครงดังกล่าวเรียกว่า typical rib ส่วนซี่ที่มีลักษณะพิเศษออกไปจะเรียกว่า atypical ribโดยเราจะพบว่ากระดูกซี่โครงบางชิ้นมีลักษณะที่แตกต่างออกไปโดยเรียกกระดูกซี่โครงดังกล่าวว่า atypical rib ได้แก่กระดูกซี่โครงที่1ซึ่งมีลักษณะแบนและกว้างกว่ากระดูกชิ้นอื่นๆนอกจากนี้กระดูกซี่โครงที่1 11 และ 12 เกิดเป็นข้อต่อกับกระดูกสันหลังเพียงชิ้นเดียวซึ่งแตกต่างจากคู่อื่นที่เกิดเป็นข้อต่อกับกระดูกสันหลังจำนวน2ชิ้นทำให้เฮดของกระดูกดังกล่าวจึงมีเพียง1ฟอร์เซตเท่านั้นส่วนกระดูกซี่โครงคู่ที่11และ12ไม่เกิดเป็นข้อต่อกับ transverse process ของกระดูกสันหลังทำให้กระดูกคู่ที่11และ12ไม่มี neck และ tubercle กระดูกสันหลังในเด็กจะมีจำนวน33ชิ้นแต่เมื่อโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่จะเหลือเพียง26ชิ้นเนื่องจากมีบางชิ้นเชื่อมต่อกันกระดูกสันหลังแต่ละชิ้นจะเรียงต่อกันเป็นแท่งเรียกว่า vertebral column เป็นแกนของตัวกระดูกสันหลังแต่ละระดับได้แก่ระดับคอระดับอกระดับเอวมีลักษณะแตกต่างกันออกไปดังนั้นเมื่อเราสังเกตกระดูกสันหลังแต่ละชิ้นสามารถบอกได้ว่าเป็นระดับไหนความแตกต่างของกระดูกสันหลังแต่ละชิ้นจะเกิดความแตกต่างของการทำงานการรับน้ำหนักการยึดเกาะของกล้ามเนื้อและการเคลื่อนไหวเราสามารถแยกความแตกต่างได้คือ cervical มี root transverse foramen และ thoracic มี forceps ให้หลิดมาเกาะส่วนลัมบ้าจะมีบอดี้ใหญ่รูปร่างคล้ายไตกระดูกสันหลังระดับคอจะมีความพิเศษอยู่ที่ C1 และ C2 กระดูกสันหลังระดับ C1 ที่เรียกว่า Atlas ซึ่งกระดูกชิ้นนี้ไม่มีบอดี้และสปีนอยด์โพเซสรูปร่างจะมีลักษณะคล้ายวงแหวนกระดูกสันหลังระดับ C2 ที่เรียกว่า Axis มีรูปร่างเฉพาะตัวสามารถแยกออกจากกระดูกสันหลังชนิดอื่นได้ง่ายพบว่า Axis มีบอดี้และสปีนอยด์โพเซสที่แยกออกเป็น2แฉกและตรงบอดี้มีปุ่มกระดูกลักษณะกลมมนยื่นไปทางด้านบนเรียกว่าเดนในส่วนของเดนจะสวมอยู่ทางด้านโค้งด้านหน้าของ anterior arch ของกระดูก Atlas ทำให้เกิดเป็นรอยต่อทำให้เราสามารถหมุนคอได้กระดูกสันหลังส่วนกระเป็นเน็ตหรือซาคัมมีทั้งหมด1ชิ้นเป็นกระดูกรูปร่างสามเหลี่ยมเกิดการเชื่อมต่อของซาเคิลเวอร์ทิบรา5อันวางตัวอยู่ระหว่างกระดูกสะโพกทั้งสองข้างประกอบเป็นส่วนด้านหลังของช่องเชิงกรานด้านหน้าและด้านหลังของซาคัมมีรูอยู่ด้านละ4คู่เรียกว่า anterior และ posteral cycle foramina ตามลำดับทางช่องด้านบนมีช่องที่ต่อเนื่องลงมาทางโพรงไขสันหลังเรียกว่า sarcocanalถ้าเรามองทางด้านข้างของซาคัมและคอกซิกจะเห็นเป็นลักษณะโค้งความโค้งจะช่วยให้เกิดความสมดุลในการทรงตัวขณะยืนและลดแรงกระแทกขณะเดิน